จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉันจะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคยสวัสดีครับมาอยู่กับช่องเดอะระชาแนลอย่างเรานะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ตัวอย่าง The Gifted Generation นะครับผมใน EP ที่ 13ต้องบอกว่าเป็นตอนจบแล้วนะครับเพราะว่าซีรีส์ The Gifted เนี่ยมีเพียงแค่13 EP เท่านั้นนะอันนี้จากทางภาพดีทวีสุขนะครับผมที่ผมไปรับโปสเตอร์แล้วเขาได้บอกมาว่ามันมีแค่13 EP เท่านั้นซึ่ง EP ต่อไปเป็น EP ตอนจบแล้วครับก็โอ้โหถึงตอนจบแล้วก็ต้องบอกว่าใน EP ที่12ที่เราเพิ่งได้ดูกันมาเขาบอกว่ามีช็อตหลายๆช็อตที่เขาแบบตัดแบบรวดเร็วมากแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัวละครนึกไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าเหมือนเร่งจบนะมันแบบใกล้จบแล้วต้องรีบทำให้เรื่องมันดำเนินไปเร็วๆนะครับและใน EP ที่12เนี่ยมีปมที่แบบว่าหักมุมก็หลายปมอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผอ.เนี่ยบอกกับครูปอมว่าในชีวิตผมเนี่ยผมสูญเสียคนที่ผมรักไปเพียงแค่2คนซึ่งผมคิดว่า2คนนั้นน่าจะเป็นลีกับเนตรนะครับผมลีนี่น่าจะเป็นยุทธนะและเนตรที่เรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วผอ.ทำอะไรกับเนตรตั้งแต่ใน EP ที่11เนี่ยตรงนี้ผอ.อาจจะเป็นการยืนยันที่บอกว่าเขาได้สูญเสียคนที่เขารักไปซึ่งน่าจะเป็นการบอกว่าผอ.เนี่ยได้จัดการไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ผอ.เนี่ยพูดเปรียบเทียบนะครับผมว่าครูปอมเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรกับเขาขนาดนั้นและอีกหนึ่งอย่างที่ให้เราได้รู้นะครับผมนั่นก็คือชานนท์ครับชานนท์เนี่ยเขามานึกย้อนตอนที่เขาเนี่ยความจำกลับคืนมาเขากลับไปหาผอ.เพื่อที่จะเอามีดเนี่ยปาดคอผอ.ครับกะว่าจะฆ่าผอ.แน่นอนแต่ผอ.เนี่ยใช้ศักยภาพของตัวเองนะครับผมทำให้ชานนท์เนี่ยเบี่ยงความแค้นของตัวเองกลายเป็นแค้นครูปอมนะครับแล้วก็ให้ชานนท์เนี่ยเข้ามาร่วมมือกับผอ.ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าที่ชานนท์ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะว่าศักยภาพของผอ.นั่นเองและครูปอมกับชานนท์เนี่ยก็ได้กลับมาเคลียร์ใจกันใน EP นี้แล้วก็มาร่วมมือกันนะครับโอเคก่อนที่ผมจะไปพูดถึงใน EP ที่13ไปวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปพูดถึงใน EP ที่12ก่อนละกันว่าเขาทิ้งท้ายอะไรให้เราได้รับชมบ้างนะครับหลังจากที่ผอ.เนี่ยพาตัวเกรซกลับมาที่ตึกเก่าครับแล้วก็ปลุกศักยภาพของเกรซเนี่ยอีกครั้งหนึ่งทำให้พี่ทรายนะครับผมเข้ามาอยู่ในร่างของเกรซและพูดคุยกับผอ.ครับตัวของพี่ทรายในร่างของเกรซเนี่ยก็พูดคุยกับผอ.แล้วบอกว่าสิ่งที่ผอ.รู้เนี่ยผอ.เนี่ยรู้ไม่จริงผอ.เขาก็ยืนยันว่าเขาใช้เวลากับการพัฒนาศักยภาพเนี่ยมาถึง30 ปีศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างดีไม่มีทางที่จะมีคนที่มีศักยภาพด้านการมองเห็นอนาคตตัวของเกรซเนี่ยเขาก็ถึงกับขำแล้วก็บอกว่าถ้าคุณบอกว่าแค่นั้นคุณรู้เยอะเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยยังรู้ไม่มากพอนะครับและเกรซเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารู้หมดว่าอนาคตเนี่ยมันเป็นอย่างไรและอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ผอ.เขาก็บอกว่างั้นถ้าคุณเห็นอนาคตผมจะกำหนดปัจจุบันให้มันเป็นไปตามในสิ่งที่ผมคิดและวันประชุมการแนะแนวสอบวัดระดับนะครับผมก็มาถึงวันนี้แปงเนี่ยต้องขึ้นไปพูดนะครับผมให้กับนักเรียนหลายๆโรงเรียนที่เข้ามาสอบวัดระดับเนี่ยได้ฟังประมาณว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยดีขึ้นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากที่แปงเนี่ยพูดจบโอมเนี่ยก็ลุกขึ้นแล้วก็ปรบมือครับโอมเนี่ยก็พูดกับแปงนะครับผมว่าที่มึงกำลังพูดอยู่เนี่ยมึงพูดจากใจจริงๆหรือว่ามันเป็นเพียงแค่การแสดงวะผอ.ก็ลุกขึ้นขัดจังหวะโอมนะครับผมแล้วโอมเนี่ยก็พูดเปิดโปงผอ.ว่าสิ่งที่ผอ.กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่การหลอกให้เด็กเนี่ยมาสอบวัดระดับเท่านั้นนะครับแล้วเวฟก็ใช้ศักยภาพของตัวเองนะครับผมเปิดคลื่นเสียงที่ครูปอมและชานนท์ร่วมกันสร้างเมื่อคลื่นเสียงเนี่ยมันดังออกมานะครับผมก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่แว่นนะครับเขาก็รู้สึกปวดหัวแล้วก็กรี๊ดนะครับผมเพราะว่าถูกปลุกศักยภาพนั่นเองเด็กมากมายในหอประชุมนี้มีเด็กกิฟต์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับโอมก็อธิบายบอกว่าเมื่อกี้นี้ผมได้เปิดคลื่นเสียงเพื่อปลุกศักยภาพถ้าใครได้ยินคลื่นเสียงนั้นแสดงว่าคุณคือเด็กกิฟต์แต่ถ้าใครไม่ได้ยินพวกคุณก็ไม่ต้องเศร้าไปผอ.เนี่ยก็เลยหันไปถามแปงครับนี่คุณไม่ได้ใช้ศักยภาพเอาไฟล์มาจากเพื่อนๆใช่ไหมคุณขัดคำสั่งผมใช่ไหมโอมเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอกครับคลื่นเสียงเนี่ยมาจากที่ครูปอมกับพี่ชานนท์ช่วยกันสร้างครูปอมก็เรียนรู้มาจากท่านผอ.นี่แหละครับและโอมก็บอกกับทุกคนไปว่าเขาปล่อยคลื่นเสียงเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนเนี่ยไปใช้ดาวน์โหลดแล้วก็ปลุกศักยภาพของตัวเองนะครับผมถ้าใครมีปฏิกิริยาต่อคลื่นเสียงนั้นคุณคือเด็กเกฟแต่ถ้าใครไม่ใช่เลิกอ่านหนังสือนะครับออกไปตามหาความฝันออกไปตามหาในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากจะทำแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมเขาก็ได้โพสต์ลง Twitter นะครับบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมยิ่งเรียนยิ่งโง่ก็แม่งโกหกกูตลอดนี่เองคื
คือถ้าเป็นเด็กกิฟต์โดยไม่ต้องใช้คะแนนสอบแล้วจะมาสั่งให้สอบทำไมวันนี้โคตรตาสว่างระบบการศึกษาไม่เคยเห็นเราเป็นคนมันเห็นเราเป็นสัตว์ในข้อแฮชแท็กแบนสอบวันระดับอันนี้เป็นเรื่องราวใน EP ที่11นะครับผมที่ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ตัวอย่างใน EP ที่13ตอนอวสานเดี๋ยวผมขอไปพูดถึงมินิซีรีส์เรื่องอุ่นไอเลิฟกันต่อแล้วกันนะครับผมซึ่งใกล้ถึงตอนอวสานเช่นเดียวกันน่าจะสิ้นสุดใน EP หน้าเช่นเดียวกันนะครับขอขั้นจังหวะนิดนึงแล้วกันหลังจากที่หยิมนะครับผมเสียใจที่เขาเนี่ยไปทำไข่ของรุ่นพี่เนี่ยสุกเป็นไข่ต้มนะครับเธอก็มานอนเสียใจอยู่ในห้องเรียนนะครับผมแล้วเพื่อนของเขาเนี่ยก็แนะนำหยิมนะครับผมบอกว่าให้หยิมเนี่ยสร้างหิมะเพราะว่าศักยภาพของหยิมเนี่ยคือการควบคุมความร้อนนะครับตอนแรกเราคิดอย่างนั้นแต่ใน EP นี้เราจะเห็นว่าศักยภาพของหยิมมีการพัฒนาครับนอกจากหยิมจะใช้ศักยภาพในการควบคุมความร้อนได้แล้วเขาสามารถควบคุมความเย็นได้ด้วยจนแม้กระทั่งสร้างหิมะครับเขากลับไปหารุ่นพี่ในห้องไข่นะครับผมแล้วก็สร้างหิมะให้รุ่นพี่เนี่ยได้เห็นโดยที่เขานึกย้อนไปตอนที่เพื่อนของเขาเนี่ยช่วยฝึกให้เธอสร้างหิมะนะครับว่าให้นึกถึงสิ่งที่ทำให้รู้สึกใจเย็นหยิมเนี่ยก็เลยนึกถึงเพื่อนของตัวเองนะครับเพราะว่าตอนที่อยู่กับเพื่อนเนี่ยรู้สึกสบายใจและใจของเขาเนี่ยเย็นลงนะครับพอหยิมเนี่ยไปสร้างหิมะต่อหน้ารุ่นพี่หยิมก็เลยบอกว่าพี่จำได้ไหมที่เคยบอกกับหยิมถ้าย้อนกลับไปใน EP ก่อนๆนะครับผมตัวของรุ่นพี่เนี่ยได้บอกว่าถ้าเขาจะเลือกผู้หญิงสักคนหนึ่งเขาจะเลือกผู้หญิงที่พิเศษแต่คงไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าไข่ไก่นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยหยิมมาแสดงศักยภาพต่อหน้ารุ่นพี่แล้วเธอเนี่ยจะพิเศษพอให้รุ่นพี่เนี่ยรักเธอหรือเปล่าแต่ผมดูจากโครงเรื่องแล้วเนี่ยมันเหมือนหยิมเนี่ยจะคู่กับเพื่อนของเขามากกว่านะเพราะว่าตัวของรุ่นพี่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่คลั่งในเรื่องของไข่ไก่การที่หยิมมาสร้างหิมะในห้องมันอาจจะไม่ได้รู้สึกพิเศษก็ได้ส่วนหยิมเนี่ยอาจจะกลับไปคู่กับเพื่อนก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะแต่ใน EP สุดท้ายอาจจะเป็นยังไงก็รอติดตามนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างใน EP ที่13ตอนอวสานกันต่อนะครับผมว่ามีอะไรให้เราได้รับชมบ้างนะครับผมตัวอย่างเนี่ยเปิดมาเป็นตอนที่เด็กๆนะครับผมกำลังดูคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนั่นก็คือคลิปของโอมนั่นเองที่ลุกขึ้นพูดในห้องประชุมนะครับผมตอนที่โอมเนี่ยพูดเกี่ยวกับเด็กหลายๆคนเนี่ยถูกหลอกให้มาสอบวัดระดับและการปล่อยคลื่นเสียงว่าไม่จำเป็นต้องมาสอบวัดระดับก็ได้ถ้าได้ฟังคลื่นเสียงเนี่ยก็สามารถปลุกศักยภาพได้สามารถเป็นเด็กกีฟได้นะครับก็มีรายการข่าวเนี่ยออกมาเลยนะว่านักเรียนรวมตัวกันไม่เดินทางไปสอบโครงการ Gift School นะครับในเนื้อหาของข่าวเนี่ยเขาก็จะพูดประมาณว่าตอนนี้เนี่ยในกระแสของโลกโซเชียลเนี่ยร้อนแรงมากเพราะเด็กกว่า 10% เนี่ยบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่ไปสอบซึ่งส่งผลต่อการสอบวัดระดับนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีเด็กเนี่ยไม่ไปสอบนะครับผมแล้วเขาเลือกที่จะโหลดไฟล์ที่โอมเนี่ยปล่อยไว้เพื่อปลุกศักยภาพของตัวเองและรู้ว่าตัวเองไม่ใช่เด็กกีฟเนี่ยแผนของพอเนี่ยก็จะพังลงนะครับหรือแม้กระทั่งถ้ามีเด็กกีฟเนี่ยถูกปลุกศักยภาพนอกโรงเรียนพอก็จะไม่สามารถควบคุมศักยภาพของเด็กๆพวกนั้นได้โดยใช้นี้เองเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เลยนะครับฉากต่อมาครับเป็นฉากที่เกรซแปงและโอมเนี่ยอยู่ในห้องของพอนะครับซึ่งเกรซตอนนี้เป็นเกรซในอนาคตก็คือพี่สายเจริญบุรานั่นเองพูดกับพอว่าเสียใจด้วยนะครับพอตอนนี้คุณแพ้แล้วซึ่งพอตัวของเกรซเนี่ยพูดแบบนี้นะครับพอเนี่ยก็โกรธใหญ่เลยแล้วก็แบบพุ่งเข้าไปจับตัวเกรซด้วย2มือเลยนะอันนี้คือแบบว่าต้องการใช้ศักยภาพแบบเต็มที่อ่ะก็ไปจับตัวเกรซนะครับบอกว่าทำตามที่ผมสั่งเดี๋ยวนี้ซึ่งตัวของเกรซเนี่ยก็สตันไปนะแต่อยู่ดีสายตาของเขาก็เปลี่ยนนะครับผมกลายเป็นแบบว่าเหมือนขัดคำสั่งซึ่งตัวของพอเนี่ยน่าจะใช้ศักยภาพกับเกรซในอนาคตไม่ได้นะแต่เขาอาจจะใช้ศักยภาพกับเกสณปัจจุบันได้เพราะเป็นเกสปัจจุบันไงแต่เป็นเกสในอนาคตอ่ะเราจะรู้สึกว่าเกรซจะถูกเตือนโดยพี่ทรายตลอดว่าจะกำลังจะมีภัยนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไงเลยคิดว่าพอเนี่ยน่าจะควบคุมเกรซไปได้หรือไม่แปงอาจจะช่วยเกรซไว้ก็ได้แบบใช้ศักยภาพว่าห้ามใครมาควบคุมเกรซอะไรอย่างนี้นะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้เราได้รู้เลยว่าเกรซเนี่ยไม่ได้ถูกพอควบคุมนะเพราะสายตาเธอเปลี่ยนไปแต่ก็ไม่แน่ตัวอย่างอาจจะหลอกเราเพราะซีรีส์ชอบแกล้งเราอยู่แล้วนะครับผมโอเคฉากต่อไปเป็นฉากที่โอมเนี่ยถูกขังอยู่ในห้องหนึ่งที่แปงเนี่ยเคยถูกจับมาขังใน EP ก่อนๆเช่นเดียวกันนะครับและพอเนี่ยก็โทรศัพท์คุยกับใครคนหนึ่งบอกว่าจัดการกับเด็กคนนั้นซะและภาพก็ฉายไปให้เราได้ดูว่ามีคนเนี่ยเปิดประตูเข้ามาเหมือนจะเข้ามาหาโอมนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ทีเดียวนะแต่ขอพูดตามตัวอย่างก่อนละกันฉากต่อไปก็เป็นฉากที่ครูปอมเนี่ยบอกว่ารีบส่งสัญญาณให้โอมยอมแพ้ซะชานนท์เนี่ยก็แบบไม่รู้จะทำยังไงนะผมเขาก็โถยแล้วก็ทุบโต๊ะนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมขอวิเคราะห์รวมๆนะในตัวอย่างเนี่ยเขาจะสื่อให้เราเห็นประมาณว่าโอมเนี่ยถ
ถูกผอ.จับมาขังในห้องแล้วก็ผอ.เนี่ยโทรหาใครสักคนหนึ่งเพื่อให้มาจัดการกับเด็กคนนั้นซะเด็กคนนั้นคือโอมหรือเปล่าแล้วมีคนเปิดประตูเข้ามาหาโอมซึ่งครูปอมเนี่ยบอกว่าส่งสัญญาณให้โอมเนี่ยยอมแพ้ซะทำไมต้องยอมแพ้โอมกำลังสู้อยู่กับใครหรือเปล่าและชานนท์เนี่ยโกรธเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโอมสู้ไม่ได้แล้วถูกจัดการหรือเปล่าอันนี้คือในตัวอย่างที่เขาพยายามจะให้เราเห็นนะและใครล่ะคือคนที่ผอ.สั่งให้มาจัดการโอมซะอาจจะเป็นคนในกระทรวงก็ได้หรืออาจจะเป็นใครที่ผอ.เนี่ยใช้ศักยภาพควบคุมมาจัดการกับโอมหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นครูดารินก็ได้นะเพราะครูดารินเนี่ยหลังจากที่รัฐมนตรีพิเชษเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นรัฐมนตรีสุพจน์ก็หายไปเลยครูดารินก็หายไปเลยอาจจะแบบครูดารินถูกศักยภาพของผอ.เนี่ยให้มาจัดการโอมก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะมีตัวละครลับหรืออาจจะเป็นใครในนี้แหละที่ถูกผอ.เนี่ยใช้ศักยภาพให้มาจัดการโอมนะครับอันนี้คือในตัวอย่างพยายามให้เราเห็นอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้1ช้อยนะแต่สำหรับช้อยที่ผมคิดอีก1ช้อยเป็นช้อยที่2นะครับผมคิดว่าตัวอย่างน่าจะหลอกเราสลับไปสลับมาเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปฉากที่เกรซถูกผอ.ใช้ศักยภาพในห้องนะครับซึ่งในห้องนี้มีแปงกับโอมเนี่ยอยู่ในห้องด้วยซึ่งฉากนี้น่าจะเป็นฉากหลังจากที่โอมเนี่ยพูดในห้องประชุมจบและก็ถูกผอ.เนี่ยพาตัวเข้ามาอยู่ในห้องนี้ทั้งแปงทั้งโอมและเกรซที่ถูกนำไปปลุกศักยภาพเนี่ยก็มาอยู่ในห้องนี้ด้วยสังเกตง่ายๆคือมันอาจจะต่อเนื่องกันจากฉากที่แปงเนี่ยขึ้นไปพูดบนเวทีนะครับเพราะแปงยังเอาเสื้อยัดเข้าในกางเกงอยู่เลยหลังจากนั้นโอมเนี่ยอาจจะหนีออกจากห้องผอ.ไปก็ได้นะครับและผอ.เนี่ยก็เลยโทรบอกใครสักคนหนึ่งจัดการกับเด็กคนนั้นซะพอโอมเนี่ยหนีออกไปอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับที่กำลังจะไล่จับตัวโอมนะครับผมและครูปอมเนี่ยเมื่อเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าส่งสัญญาณให้โอมเนี่ยยอมแพ้ซะประมาณว่าโอมเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกหนีไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยให้โอมยอมแพ้ซะซึ่งคนที่จะตามจัดการโอมเขาอาจจะใช้ความรุนแรงมากหรือเขาอาจจะทำอะไรกับโอมมากๆก็ได้ก็เลยบอกให้โอมเนี่ยยอมแพ้ซะแล้วสุดท้ายโอมก็ถูกจับตัวเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะครับและชานนท์เนี่ยก็ถึงกับโถยและเมื่อโอมเนี่ยถูกจับตัวมาอยู่ในห้องนี้แล้วก็มีคนเนี่ยเปิดประตูเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยโอมเหมือนกับตอนที่แปงเนี่ยถูกจับตัวมาและชานนท์เนี่ยเข้ามาช่วยก็เป็นได้อันนี้คืออีกช้อยที่2ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นนะอันนี้เรียบเรียงเหตุการณ์ใหม่ไม่ให้เหมือนในตัวอย่างนะครับผมอาจจะเป็นไปตามที่ผมคิดก็ได้แล้วพวกคุณล่ะคิดว่ามันจะเป็นไปตามตัวอย่างโอมเนี่ยถูกผอ.ส่งคนมาจัดการในห้องนี้หรือคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาช่วยโอมเหมือนผมหรือเปล่าอันนี้คือ2ช้อยที่ผมคิดนะอาจจะมี3 4 5 6 7เพราะว่าซีรีส์เขาไม่ได้ให้เราเดาง่ายขนาดนั้นนะครับผมซึ่งในฉากที่ครูปอมบอกให้โอมเนี่ยยอมแพ้ซะเนี่ยเราจะเห็นว่ามีหลายๆคนนะครับผมเด็กกิฟรุ่นพี่ทุกคนเนี่ยอยู่ในห้องนี้หมดเลยเวฟกรมนปุนแคร์แล้วก็แจ็คกับโจนะครับผมมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องนี้ซึ่งใน EP ที่12นะครับผมปุนเนี่ยได้สร้างเครื่องที่กำจัดไวรัสได้แล้วและมันเป็นเครื่องที่ลบศักยภาพของนักเรียนกิฟด้วยคือมันเป็นเครื่องที่ต้องลบเซลล์กิฟเพื่อยุติให้ไวรัสเนี่ยทำปฏิกิริยากับเซลล์กิฟไงพอไม่มีเซลล์กิฟปุ๊บไวรัสเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำลายสมองได้ซึ่งก่อนเนี่ยก็ได้ถูกทดลองและเขาก็สามารถหลับได้แล้วนะครับเขาไม่มีศักยภาพด้านการคิวตัวเองอีกแล้วนะตอนนี้ก่อนกลายเป็นเด็กธรรมดาไปแล้วนะครับผมคิดว่าคนต่อไปที่อาจจะอยากทำก็อาจจะเป็นมนก็ได้นะเพราะมนก็อยากลบศักยภาพของตัวเองตั้งแต่ในซีซั่นแรกแล้วนะครับเธออาจจะไม่อยากฉีดยาเพื่อหยุดการเกิดปฏิกิริยาต่อเหงื่อของเธออะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะแบบไม่อยากฉีดยาแล้วก็อาจจะแบบอยากลบศักยภาพของเธอก็ได้แต่ว่าศักยภาพของมนด้านพละกำลังก็อาจจะหายไปแต่การต่อสู้ของเธอเนี่ยก็คงยังอยู่เพราะว่าความสามารถอันนี้เป็นความสามารถพิเศษไงมันไม่ใช่ศักยภาพของมนคือพละกำลังแบบที่มีพละกำลังมากอะไรอย่างนี้นะครับแล้วคนที่ติดไวรัสเนี่ยรุ่นน้องทุกคนยกเว้นเกรซก็อาจจะถูกลบศักยภาพหมดเลยเพื่อไม่ให้ติดไวรัสนะครับรวมถึงแปงกับเวฟด้วยเราอาจจะเห็นพวกเขาเนี่ยกลายเป็นเพียงแค่เด็กธรรมดารวมถึงครูปอมด้วยนะครับที่ติดไวรัสอันนี้ในกรณีที่พวกเขาเนี่ยไม่มีทางออกแล้วและต้องการที่จะลบไวรัสออกจากตัวนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะสามารถหาวิธีที่ไม่จำเป็นต้องลบศักยภาพของตัวเองได้หรือเปล่าแต่นะมันมาถึงตอนจบแล้วอ่ะบางทีจากเด็กพิเศษอาจจะกลายเป็นเด็กธรรมดาก็ได้และเหลือเพียงแค่คนที่มีศักยภาพต่อไปนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะครับผมผู้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะเรื่องราวได้ดำเนินมาถึงตอนอวสานแล้วใน EP ต่อไปนะครับโอ้รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็อยู่กันมาหลายเดือนมากอะถ้าหลังจากจบ The Gifted Generation นะครับผมพวกคุณอยากให้ผมวิเคราะห์ซีรีส์เรื่องอะไรอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะผมเคยได้เปิดโพสต์เอาไว้แล้วนะ
มีคนเนี่ยแนะนำเยอะมากๆเลยก็เป็น The Gifted Season 3 ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ว่ามันเป็น graduation แล้วอ่ะอาจจะมีก็ได้แบบเอาเรื่องรุ่นน้องมาเล่าอะไรอย่างนี้มาเล่นต่อแต่ว่าภาค 2 มันใช้ปมเยอะแล้วอาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับแล้วมีบางคนเนี่ยบอกว่าให้วิเคราะห์ Backlist ในซีซั่น2ว่าจะมีไหมอันนี้ในซีซั่นแรกก็สนุกดีแต่ผมว่าซีซั่น2เนี่ยทำยากเหมือนกันนะเพราะว่าซีซั่นแรกมันยังปมมันยังไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่ยังแบบแปลกๆก็อาจจะมีก็ได้หลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสมาพูดมาคุยกันแต่อีกหนึ่งเรื่องมากที่สุดเลยก็ได้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องต้นหนชลทีครับคือเป็นซีรีส์วายต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูซีรีส์วายเลยนะครับคือด้วยความที่ส่วนมากซีรีส์วายเนี่ยก็จะเป็นสายวายสาววายจะชอบดูใช่ไหมแล้วมันจะอินจะจิ้นอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยเคยดูนะผมเคยเปิดใจลองดูซีรีส์วายของเรื่องโซตัสนะแต่ว่าตอนที่มันยังไม่มีฉากฟินฉากจิ้นเนี่ยมันเป็นฉากตื่นเต้นอะไรเงี้ยผมดูนะแต่พอมันเป็นฉากพระเอกกับนายเอกเนี่ยเข้าคู่กันแล้วด้วยความที่ถึงลุคผมจะคล้ายเกย์แต่ผมเป็นผู้ชาย 100% นะผมมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกอินแต่ว่าถ้าให้ผมมาวิเคราะห์อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำได้เต็มที่หรือเปล่าเดี๋ยวขอรวบรวมนะครับผมเอาทุกๆคอมเมนต์เนี่ยมาลองดูว่ามีใครที่สนใจเรื่องไหนมากที่สุดเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันว่าจะวิเคราะห์เรื่องอะไรต่อไปโอเคเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ตัวอย่างเท่านั้นนะครับถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป